วัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel เซลินไดอารี่ค่ะที่นี่คือจุดนัดพบของเราจุดเชื่อมต่อความรักใต้แสงจันทร์ในครั้งนี้เราจะมาทำนายกันนะคะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์ใครที่คิดถึงคุณเขาเป็นใครคิดถึงทำไมเป็นคนที่คิดถึงคุณในช่วงนี้นะคะหรือถ้าคุณได้มาเจอคลิปนี้ในช่วงอนาคตอาจจะเป็นเดือนกันยายนตุลาคมก็ได้หรือเมื่อไรก็ตามที่คลิปนี้เด้งขึ้นมาสามารถเข้ามาดูได้เช่นกันค่ะอาจจะมีข้อความบางอย่างที่ต้องการจะสื่อถึงคุณก็ได้สาวๆหนุ่มๆมาฟังคำทำนายจากฟากฟ้าพระจันทร์ดวงดาวไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันค่ะทำจิตใจให้สบายไม่ต้องคาดหวังหรือนึกถึงใครทั้งนั้นนะคะปล่อยให้ความรู้สึกนำทางคุณไปให้เขานำทางไปดูว่าคุณจะได้ไปพบใครที่คิดถึงคุณรู้สึกว่าไพ่ใบไหนดึงดูดคุณให้เลือกใบนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลือกกันใกล้ๆค่ะตัวเลือกที่1 Temperance ตัวเลือกที่2 Page of Swords ตัวเลือกที่3 King of Pentacles ใครเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันค่ะสวัสดีค่ะผู้ที่เลือกไพ่ Temperance เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าช่วงนี้ใครที่คิดถึงคุณเขาเป็นใครและคิดถึงทำไมนะคะตุ๊กตารูปแมว2ตัวนี้เป็นตุ๊กตาซินวาเนียนค่ะชื่อรุ่น Silky Cat Family เพราะเป็นคู่รักกันค่ะนี่เราเอามาตั้งไว้เพื่อจัดให้เป็นพลังงานของความรักเนื้อคู่นะคะน่ารักไหมรุ่นนี้รุ่นเก่าแล้วนะคะเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วรุ่นนี้น่าจะหมดแล้วก่อนอื่นเลยนะคะเราขอดูสถานการณ์ของคุณก่อนว่าช่วงที่คุณมาเจอคลิปนี้สถานการณ์ของคุณจิตใจของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ Five of Pentacles Two of Swords The Emperor Three of Cups ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้างช่วงนี้คุณอาจจะเหงานะคะเรารู้สึกได้ว่ามันมีความเหงาที่ไม่ได้คุยกับใครบางคนหรือขาดการติดต่อกับใครบางคนคุณอาจจะกำลังคิดถึงคนไกลคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณก็อาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะคะช่วงนี้พวกคุณอาจจะไม่ได้คุยกันขาดการติดต่อกันไปเงียบหายกันไปหรือเป็นช่วงที่ไม่ได้เจอกันคนคิดถึงใครอยู่หรือเปล่าคะคนที่ไม่ได้คุยกันเราได้ไพ่ Emperor นะคะขึ้นมาคนที่เกี่ยวข้องกับคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติคนที่อยู่ไกลๆหรือคนที่มีลักษณะสุขุมแบบผู้ใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นคนที่ดูโตเป็นผู้ใหญ่อาจจะอายุเยอะกว่าคุณหรือไม่จำเป็นนะคะแต่ว่าจิตใจหรือบุคลิกเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่มากหรือบางทีนะเราก็เคยเจอนะคนที่มีลักษณะแบบเนี้ยเขาไม่ได้เป็น Emperor ไม่ได้เป็นเจ้าใหญ่ในโตอะไรเลยเขาเป็นแค่คนที่แอคขรึมเท่านั้นเองอาจจะรอคอยที่จะได้พบเจอเขารอการติดต่อจากเขารอที่จะได้มาพบกันเรารู้สึกว่าพวกคุณเคยอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันเคยพบเจอกันเคยพบปะเคยไปกินเลี้ยงไปสังสรรค์กันแต่ก็มีแนวโน้มนะว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบทางไกล
คุณรอที่จะได้พบกันค่ะนี่ก็จะเป็นสถานการณ์ของคุณในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวไปดูในไพ่ชุดต่อไปกันเราจะมาทำนายว่าคนคนนั้นเป็นใครนะคะคนที่คิดถึงคุณเราใช้ไพ่ลาลูน่าฟอร์จูนทำนายว่าคนคนนั้นคือใครมีบุคลิกลักษณะยังไงนะคะเพื่อให้คุณเห็นภาพชัดๆนี่จะเป็นหน้าไพ่ของเขานะคะผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่ในช่องของเราเลือก Temperance ในช่วงนี้ช่วงที่คุณได้มาเจอคลิปนี้ใครที่คิดถึงคุณคนคนนั้นเขาเป็นใครคนที่คิดถึงผู้ที่เลือก Temperance ในช่วงเวลานี้เขาเป็นใครคะเขาเป็นใครนะคะได้ Five of Pentacles Three of Cups Seven of Cups Queen of Cups Four of Swords คนที่คิดถึงคุณเขาเป็นใครเขาเป็นเพื่อนคุณเคยอยู่ในกลุ่มเดียวกันเคยพูดคุยกันเคยใกล้ชิดกันเมื่อกี้ถ้าคุณจำได้นะคะเราจะได้ไพ่ Three of Cups เหมือนกันแต่คนละสำรับนี่ไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ไพ่ใบเดียวกันเลยนะคะช่วงนี้คุณไม่ได้พูดคุยกับเขาไม่ได้ติดต่อกับเขาห่างๆกันไปคนคนนี้อาจเป็นผู้หญิงมีพลังงานของ Queen of Cups เป็นคนที่เป็นเหมือนพี่สาวเพื่อนสาวหรือเขาเคยแสดงความรักความห่วงใยกับคุณเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนน่ารักพูดเพราะคนคนนี้คิดถึงคุณบางครั้งเขาจินตนาการถึงคุณจินตนาการถึงวันเก่าๆที่เราเคยคบกันที่เราเคยคุยกันที่เราเคยอยู่เคียงข้างกันตอนนั้นมีความสุขเนาะเขานึกนะคะแต่ตอนนี้เขาอาจจะเนื่องจากไม่ได้ติดต่อกับคุณเขาก็รู้สึกเหงาเหมือนกันไพ่ Four of Swords กับ Five of Pentacles เรารู้สึกถึงความห่างเหินตั้งใจหรือเปล่าตั้งใจห่างเหินกันหรือเปล่าหรือแค่ไม่ได้ติดต่อกันเคยทะเลาะกันมาหรือเปล่าก็มีความเป็นไปได้นะคะเป็นคนที่เขาไม่กล้าพูดคุยกับคุณเพราะอาจจะทะเลาะกันหรือมีเรื่องผิดใจกันก่อนหน้านี้หรือด้วยความที่เขาเป็นมีมีธาตุน้ำในตัวเป็นคนอ่อนโยนอ่อนไหวเขาอาจจะคิดเอาเองว่าคุณไม่อยากคุยกับเขาคนดูห่างเหินนะช่วงนี้ไม่อยากเป็นเพื่อนเขาแล้วหรอไม่อยากคุยกับเขาแล้วหรอคุณคงไม่อยากเป็นเพื่อนกับเราแล้วล่ะสินะคะที่เรารับรู้ได้เราขอดูเพิ่มเติมนะคะเขาเป็นใครได้ Judgment เป็นคนที่เมื่อเวลาผ่านไปสักพักที่ไม่ได้คุยกันน่ะคนคนนี้นึกถึงคุณคุณเองก็ได้ไพ่ Five of Pentacles เช่นกันนะคะเป็นไปได้ไหมว่าช่วงที่คุณรู้สึกเหงารู้สึกไม่มีใครไม่ได้ติดต่อใครเป็นช่วงที่คุณเงียบหายไปแต่มีคนคิดแบบเดียวกันกับคุณเขาก็รู้สึกว่าคุณหายไปเหมือนกันคนคนนี้เขายังจำได้
เขายังจำคุณได้เขายังไม่ลืมคุณเขาถึงได้คิดถึงคุณได้ไพ่ High Priestess Nine of Pentacles เขาเป็นใครนะคะ เป็นคนที่อาจจะผิดใจกับคุณ เพราะเขาดูนิ่งๆนะ เขาดูแบบอยู่ในที่ของเขา รอคุณอยู่ในจุดของเขา เป็นคนที่ประมาณว่า หากคุณยังอยากติดต่อกับเขา เขายังคงยินดี แต่ด้วยความที่เขาอาจจะเห็นคุณเงียบ คุณดูไม่ค่อยสนใจ หรือไม่อยากติดต่อเขาหรือเปล่า เขาก็เลยแบบ โอเค ฉันก็อยู่ในที่ของฉันเหมือนกัน ฉันก็รอคอยเธออยู่ตรงนี้ ฉันก็ใช้ชีวิตของฉัน คนที่เป็นเหมือนเพื่อนอาจจะเป็นญาติพี่น้องคนสนิทก็ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์ผูกพันกันเหมือนเพื่อน คนเราถ้าโดยปกติแล้วไม่มีเรื่องมีราวกัน การจะพูดคุยกันติดต่อกันเป็นอะไรที่ง่ายมาก แต่นี่ดูเหมือนกับว่าคุณเงียบใส่กัน คุณไม่ติดต่อหากัน แล้วก็มีคนที่ไม่กล้าติดต่อ เป็นคนที่มีประเด็นกัน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในไพ่ชุดต่อไปนะคะ แล้วเขาคนนี้คิดถึงคุณทำไม คนคนนั้นเขาคิดถึงคุณทำไม ได้ Six of Pentacles The Sun Five of Pentacles Two of Cups Strength เพราะเคยทำดีให้กัน เป็นคนที่เคยทำดีต่อกัน อาจจะเคยมีบุญคุณอะไรบางอย่าง ติดหนี้บุญคุณกัน คุณอาจจะเคยช่วยเหลือเขา เขาอาจจะเคยช่วยเหลือคุณ เขาเคยมีความสุขมากๆเลย ตอนที่ได้อยู่ใกล้ๆกัน เคยได้พูดคุยกัน เคยมีกิจกรรมอะไรร่วมกัน เขาเคยมีความสุขมากๆเลยเวลาได้อยู่กับคุณ แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เขารู้สึกไม่ต่างจากคุณเลย Five of Pentacles ออกมาทั้ง3รอบเลยนะคะ ไม่มีคุณในชีวิตแล้วเขาก็รู้สึกเหงา ไม่ได้คุยกับคุณแล้วเขาก็รู้สึกเหงาโดดเดี่ยวเหมือนกัน รู้สึกว่าช่วงที่เคยมีคุณมันเคยดีกว่านี้ เมื่อก่อนเราอาจจะเคยเปิดใจกันได้นี่นะแล้วทำไมตอนนี้เราถึงปิดประตูใส่กันทำไมเราไม่พูดคุยกัน เขารู้สึกนะคะ รู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขา มันดูห่างเหินกันอย่างเห็นได้ชัด คิดถึงทำไม ก็เพราะว่าเคยดีต่อกันแล้วไม่เหมือนเดิม ตอนที่เคยมีคุณมันดีมากๆนะคะ ตอนนี้เขาก็รู้สึกแบบคุณไม่ต้องการเขาแล้ว ไม่อยากมีเขาแล้ว ไม่อยากผูกสัมพันธ์กับเขาแล้ว อยากให้เราหันหน้าคุยกันกลับมาเปิดใจกันอีกครั้ง ก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเขาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อความจากเขากันหน่อยไหมคะ เราจะใช้ไพ่ชุดลาลูน่าอ่านข้อความในใจที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณให้ บุคคลที่คิดถึงคุณ เขามีอะไรอยากจะฝากถึงคุณหรือเปล่าคะ The Empress Page of Swords The World เขาบอกว่าฉันรู้นะว่าเธอแอบดูฉันอยู่ ฉันรู้ว่าเธอเห็นฉัน เธอมองเห็นฉัน จากโลกออนไลน์จากโลกโซเชียล ฉันรู้ว่าเธอตั้งใจเงียบใส่ฉัน ตั้งใจเมินฉัน ตั้งใจมองไม่เห็นฉัน แต่ฉันยังรักเธอ นี่เป็นความรู้สึกของเขานะคะ คนคนนี้เป็นผู้หญิง
หรือมีจิตใจที่มีความเป็นควีนเมื่อกี้เราได้ไพ่ประจำตัวเขาเป็น Queen of Cup ทีนี้เขาได้ Empress เหมือนเขารู้ว่าในแวดวงในวงโคจรนั้นน่ะคุณยังอยู่ในโซเชียลหรืออยู่ในจุดที่มองเห็นเขาได้เขารู้ว่าคุณจะมองเห็นเขาจากโลกออนไลน์หรือเขารู้ว่าคุณจะติดต่อเขาได้ที่ไหนแต่คุณไม่ติดต่อเราจึงได้เป็นลักษณะความรู้สึกนี้นะคะค่ะนี่ก็จะเป็นคำนำนายสำหรับคุณนะคะผู้ที่เลือก Temperance เราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการสนับสนุนช่องของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามากด Subscribe ให้หรือผู้ที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวเราก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะไว้มีโอกาสมาพบกันใหม่นะคะที่ช่อง Celine Diary จุดนัดพบใต้แสงจันทร์บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะผู้ที่เลือกไพ่ Page of Swords ใครเลือกไพ่ใบไหนคอมเมนต์บอกให้ทราบด้วยนะคะมีใครเห็นตุ๊กตาแมวคู่รัก2ตัวนี้ไหมคะ2คนนี้เขาเป็นคู่รักกันค่ะเขามีชื่อว่าตุ๊กตา Sylvanian Family รุ่นนี้ทำออกมาเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนะคะไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าเราตั้งเอาไว้ตรงนี้เพื่อให้เขาเป็นพลังงานของคู่รักเขามีลูกด้วยนะคะนี่ลูกเขาลูกชายเขาลูกสาวเขามากันเป็นครอบครัวเลยนะคะแล้วนี่น้องเล็กนะคะน้องเบบีเป็นลูกของเขาเหมือนกันปกติเขาก็จะมาเป็นครอบครัวแบบนี้เลยค่ะบางคนอาจจะสับสนว่าเขาเป็นตัวอะไรนะคะเขาเป็นแมวสีครีมนะคะเป็นคู่รักกันนี่ขอวางเขาไว้ตรงนี้นะให้เขาอยู่ข้างกันจับมือกันเอาล่ะค่ะก่อนที่เราจะไปดูกันว่าใครที่คิดถึงคุณเราขอดูสถานการณ์ให้คุณก่อนนะคะว่าช่วงที่คุณมาเจอคลิปนี้คุณเป็นยังไงบ้างอาจจะเป็นสถานการณ์หรือสภาพจิตใจของคุณนะคะคุณได้ The Fool The World King of Cups Age of Pentacles สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ Page of Swords นะคะคุณดูชิลๆสบายๆนะช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตคุณกำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กำลังจะมีการเดินทางเกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทางนะคะอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือเดินทางเพื่อโยกย้ายถิ่นฐานโยกย้ายที่อยู่กลุ่มที่เลือก Page of Swords คุณอาจจะมาดูเฉยๆเรารู้สึกงั้นฉันมาดูเฉยๆอ่ะคืออาจจะไม่มีใครคิดถึงฉันก็ได้นะแต่ฉันก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่าคนเพิ่งผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิตมานะคะแล้วคุณก็แบบอยากลุ้นว่าต่อจากนี้จะมีอะไรรอฉันอยู่บ้างในอนาคตมีบรรยากาศของการรักคนไกลอยู่นะคะสำหรับคุณอาจจะได้พูดคุยกับคนทางไกลคนที่อยู่ไกลๆอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะคะค่ะสำหรับกองนี้นะคะคุณรอการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตแล้วก็ลุ้นว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างแล้วก็อยากให้เป็นคนในใจแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนี่คือสิ่งที่เรารับรู้ได้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวไปดูกันในไพ่ชุดถัดไปบุคคลที่เข้ามาดูไพ่ในช่องของเราผู้ที่เลือก Page of Swords
ช่วงนี้ใครที่คิดถึงคุณคิดถึงมากๆไม่ดูคนที่คิดถึงเฉยๆขอเป็นคนที่มีความผูกพันทางใจและคิดถึงกันเฉพาะคนที่มีความผูกพันและคิดถึงกันเท่านั้นKing of Cups Nine of Pentacles Five of Pentacles มาอีกแล้วมาทุกกองเลยหรือเปล่าเนี่ย Page of Swords โอ้ Wheel of Fortune Page of Swords 2 ครั้งเลยเป็นไปได้ไงไพ่เดียวกันเลยนะคะเนี่ยเขาคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้เราจะขออ่านรวมๆนะคะเขาเป็นใครเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนแต่สุขุมคนคนนี้หากเป็นผู้ชายจิตใจดีเมื่อกี้คุณได้ King of Cups และนี่คือ King of Cups มาอีกแล้วนะคะมาบ่อยๆแบบนี้เขาคิดถึงคุณแน่ๆเลยอยากให้รู้ละสิว่าคิดถึงออกตัวมาขนาดนี้เนี่ยเป็นคนใจดีและสุขุมเข้าใจจิตใจคนอื่นได้ดีมีวุฒิทางอารมณ์สูงมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวพอจะนึกออกไหมคะว่าใครคนคนนี้อาจเป็นคนไกลที่คุณนึกถึงนะคะเหมือนกับว่าเขาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่ในจุดที่ไม่สามารถพบกันได้หรืออยู่ห่างกันและติดต่อกันยากเข้าถึงยากความเป็นธาตุน้ำนะคะเขาชอบฟังเพลงฟังดนตรีดูหนังดูละครเป็นคนมีเทสชอบเรื่องศิลปะเป็นคนเทสดีแต่งตัวดีเป็นคนโรแมนติกเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงนิดนึงเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนการศึกษาดีความรู้ดีดูภูมิฐานมีประสบการณ์ในชีวิตมากมายนะคะอาจจะไม่ค่อยกล้าขอความช่วยเหลือจากใครหรือแม้แต่คุณเองเพราะว่าคนคนนี้ชอบพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคะขนาดเขาเป็น Five of Pentacles ช่วงที่เขารู้สึกว่ามันยากลำบากเขาอาจจะไม่เคยเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคุณเลยก็ได้หรือไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้เห็นเลยเขาแสดงให้คุณเห็นแค่ช่วงที่เขามีความสุขหรือแสดงออกแบบฉันโอเคเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่พอถึงคราวตัวเองลำบากเนี่ยไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใครเป็นคนที่คุณอาจจะได้พูดคุยกับเขาผ่านทางข้อความออนไลน์แอปพลิเคชันนะคะมีโอกาสได้พูดคุยกันแต่คุณอาจจะรู้สึกยังเข้าไม่ถึงเขามากนักหรือคุยกันแล้วอาจจะรู้สึกไม่เข้าใจในตัวเขาในบางแง่มุมอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะถ้าคุณคุยกับคนต่างชาติต่างภาษาอาจจะมีเรื่องวัฒนธรรมที่ต่างกันทำให้เข้าใจกันยากแนวคิดทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออีกในมุมหนึ่งนะคะมีใครบางคนที่โตกว่าอีกคนหนึ่งเด็กกว่าอายุอ่อนกว่าก็เลยมีกำแพงหรือความเกรงอกเกรงใจกันอยู่ไพ่ Wheel of Fortune นะคะให้เห็นชัดๆดีกว่า
เป็นไพ่ที่พูดถึงกงล้อแห่งโชคชะตา หากไม่มีโชควาสนาคงไม่ได้มาเจอกัน เรารู้สึกถึงคำนี้นะคะ คนคนนี้ที่ได้เข้ามาพบคุณในชีวิต ไม่ว่าเขาจะยังอยู่ในชีวิตหรือไม่อยู่แล้วก็ตาม คุณต้องได้มาเจอเขา เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของคุณ เพราะโชคชะตาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มีชะตาที่ต้องกัน หากคุณได้คุยกับเขาแล้วมีการห่างกันออกไป จะได้วนเวียนกลับมาพบเจอกันใหม่ หรือได้กลับมาพูดคุยกันใหม่ โชคชะตามีการผูกมีการโยง ให้คุณกับเขาได้เข้ามารู้จักกัน ดูเหมือนมีระยะห่างอยู่เหมือนกันคำว่าระยะห่างในที่นี้ อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเคยรู้จักกันหรือเปล่า ก็เลยยังมีกำแพงกันอยู่ ไพ่ Two of Swords หากมีการเงียบหายกันไป คนคนนี้ก็ดูยังเฝ้ามองดูคุณอยู่นะคะ ดูเหมือนเงียบดูเหมือนนิ่ง ไม่มีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกัน แต่ยังเห็นกันอยู่ มองเห็นความเคลื่อนไหวกันอยู่ แต่ถ้าไม่ได้เงียบหายกันไป อาจเป็นเพราะเขาเป็น introvert ดูเหมือนเขาสร้างระยะห่าง หรือคุณสร้างระยะห่างกับเขา ใครบางคนสร้างระยะห่างขึ้นมานะคะ เพราะอาจจะรู้สึกไม่ไว้ใจ หรือมีใครบางคนที่เจ็บปวด จากความรัก จึงไม่ให้เข้าถึงมากนักที่เรารู้สึกนะ แต่ก็มีแนวโน้มนะว่าเป็นคนที่อาจจะเคยทะเลาะกันหรือเข้าใจกันผิด แล้วมีการห่างเหินกัน เงียบใส่กัน แต่ก็ยังแอบดูกันอยู่นะคะ ไม่คุณก็เขา เขาส่องคุณ คุณส่องเขา ผัดกันส่อง เดี๋ยวไปดูกันต่อนะว่า คนคนนี้เขาคิดถึงคุณทำไม Four of Swords Seven of Cups Three of Wands Hierophant Queen of Swords มีช่วงที่คุณกับเขาเงียบหายกันไป ตอนนี้อาจจะยังเงียบใส่กันอยู่ก็ได้ หรือเคยมีช่วงที่เงียบหายกันไปนะคะ มันมีการที่พวกคุณไม่พูดไม่คุยกัน ไม่ติดต่อกัน ช่วงที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว เขาก็คิดไปต่างๆนานา มีการจินตนาการถึง ก็คือความคิดถึงนะคะ คุณจะเป็นยังไงบ้างนะ ช่วงทำนายทายทักช่วงแรกน่ะ เราทายว่าคุณเพิ่งผ่านเรื่องยากๆเรื่องลำบากมา มีเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ และคุณเลือกที่จะออกห่างจากเขาตัดขาดจากเขาด้วยเหตุผลบางอย่าง อาจจะเงียบไปแบบงงๆนะคะ จากกันไปแบบเงียบๆ เป็นคนที่จากกันไปแต่ก็ยังคิดถึงคุณอยู่ คุณคงจากไปแล้วสินะ หันหลังให้เขาแล้วสินะ หรือในอีกแง่มุมหนึ่ง เมื่อมีการห่างเหินกัน เขาก็จินตนาการถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณ แล้วก็รอว่า แล้วต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงล่ะ เรื่องของคุณกับเขาจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันไหม กลับมาเป็นคนรู้จักกันอยู่ไหม คงจะยากนะ เพราะดูเราก็ห่างเหินกันอย่างชัดเจน ไพ่ Queen of Swords หากคุณเป็นผู้หญิง หรือมีพลังของเฟมินินนะคะ นี่อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่บอกเลิกเขา อาจเป็นตัวคุณเองที่มีปัญหากับเขาแล้วก็ตัดสินใจเลิกกับเขาตัดขาดจากเขาไป เขาก็รู้สึก เขาก็รับรู้นะคะว่า
คุณหันหลังให้เขาเลือกที่จะไปจากเขาหรือหากย้อนไปเมื่อครู่นะคะ เราอ่านไพ่ว่าเขาเป็นคนอย่างไร มีช่วงหนึ่งที่เราทายว่าอาจเป็นคนที่อายุห่างจากคุณ อาจจะเป็นเพราะอายุที่ห่างกันหรือเปล่า เหมือนคนละเจนอะถามว่าเขาคิดถึงทำไม ก็คุณหันหลังให้เขาอะเป็นคนที่จากเขาไป เขาก็ต้องคิดถึง เพราะก่อนที่ไปอาจจะทำให้เขารู้สึกเสียใจเสียความรู้สึก ไม่รู้ว่าใครทิ้งใครนะคะ แต่เขารู้สึกเหมือนเขาถูกทิ้ง แต่ถ้าไม่ได้ตัดขาดกันขนาดนั้นแค่เงียบหายกันไปเฉยๆคนคนนี้เขาคิดถึงคุณ เพราะเขารอคอยที่จะได้พูดคุยกับคุณอยู่ และเขารู้ว่า การที่จะได้พูดคุยกับคุณอ่ะ เขาต้องเป็นคนดีนะ เขาต้องเป็นคนดี เขาต้องเป็นคนสุภาพ เขาต้องเป็นคนฉลาดระดับหนึ่งถึงจะเข้าถึงคุณได้ เพราะคุณไม่ใช่แบบ จะให้ใครเข้าถึงได้ง่ายๆ คุณเลือกนะคะ คุณโลกส่วนตัวสูงแล้วคุณก็เลือก คิดถึง อยากพูดอยากคุยอยากทำความรู้จักอยากเข้าไปใกล้ชิดกันมากกว่านี้ เพราะคุณดูเข้าถึงยาก เรามาดูข้อความจากเขากันไหมคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะฝากถึงคุณ ข้อความจากเขาส่งตรงถึงคุณว่ายังไงบ้าง มีอะไรก็คุยกันได้นะ ฉันพร้อมที่จะรับฟัง ฉันก็ไม่ใช่คนใจร้าย มีอะไรก็พูดกันมาตรงๆเลยดีกว่า กล้าไหมล่ะ รู้สึกงี้นะ กล้าเข้ามาพูดกับฉันไหม หากคุณเป็นผู้หญิงหรือมีพลังงานของเฟมินิน คนคนนี้ยังจดจำคุณในมุมน่ารัก ในมุมที่คุณใจดีกับเขา แม้ว่าช่วงนี้จะไม่ได้คุยกัน หรือเลิกคุยกันไปแล้ว คุณจะยังมีน้ำใจให้เขาอยู่ เขาอยากคุยกับคุณนะ ในใจเขาอยากรู้ว่าคุณอยากคุยกับเขาไหม ยังอยากคุยอยากเปิดโอกาสให้คุณอยู่ เปิดโอกาสให้พูดคุยให้อธิบาย อยากให้คุณส่งข่าวถึงเขาบ้าง ค่ะนี่ก็จะเป็นคำทำนายสำหรับคุณนะคะ ผู้ที่เลือก Page of Swords ขอขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านสำหรับการสนับสนุนช่องของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือเข้ามาคอมเมนต์หรือเข้ามาดูดวงส่วนตัว ขอขอบคุณมากๆนะคะ ไว้มาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าที่ช่อง Celine Diary จุดนัดพบของเรา จุดเชื่อมต่อความรักใต้แสงจันทร์ คืนนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกไพ่ King of Pentacles ใครเลือกใบไหน คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ มีใครเห็นตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้มีตุ๊กตาคู่รักอยู่ด้วยนะคะ เป็นตุ๊กตาแมว Sylvanian Family ค่ะ รุ่นนี้ชื่อ Silk Cat เป็นตุ๊กตาแมวที่มีขนสีครีมนะคะ เราตั้งเอาไว้ตรงนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของคู่รัก ให้มีพลังงานของคู่รักกันค่ะจุ๊บน่ารักไหมคะ เราวางให้เขาเป็นคู่รักกัน แล้วก็ยืนเคียงข้างกันจับมือกันอยู่ตรงนี้ ก่อนอื่นเลยเราจะมาเช็คดูนะคะว่าช่วงที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้คุณเป็นยังไงบ้าง The Fool Five of Pentacles The Empress Seven of Wands Knight of Wands นี่จะเป็นสถานการณ์ช่วงที่คุณมาเจอคลิปนี้ คุณได้ไพ่ The Fool ได้เหมือนกองที่แล้วเลยนะคะ เป็นคนคนเดียวกันเลือก2 กองหรือเปล่า คุณ
เพิ่งเจอกับการเปลี่ยนผ่านของชีวิตคุณเจอเรื่องที่ยากลำบากมาแต่เรารู้สึกว่าคุณเริ่มเข้มแข็งขึ้นแล้วแหละคุณมีการเดินออกมาจากอะไรบางอย่างเดินออกมาจากชีวิตที่ไม่โอเคหรือกับความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคก็ได้นะคะคุณอาจจะเดินออกมาจากชีวิตใครบางคนมันเป็นความรู้สึกของความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะเดินออกมาต่อให้ต้องรู้สึกโดดเดี่ยวก็ตามแม้ว่าจะทำใจยากลำบากก็ตามแต่คุณทำเพื่อตัวเองค่ะ The Empress เราว่านี่คือพลังงานของคุณเองคุณผ่านเหตุการณ์หลายๆอย่างมาเพียงลำพังตัวคนเดียวอาจจะเดินออกมาจากสถานการณ์ที่คุณรู้สึกตัวเองไม่มีค่าไม่มีความหมายแล้วคุณสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวเองสร้างความภาคภูมิใจขึ้นมาด้วยตัวเองแสดงว่าก่อนหน้านี้คุณเจอกับเรื่องยากลำบากพอสมควรแต่คุณก็กลับมาได้กลับมามีสง่าราศีกลับมาสวยกลับมาหล่อกลับมามีความมั่นใจพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมีคนเข้ามารักมาชอบแต่คุณก็ไม่รีบคุณเลือกมีการคัดกรองหลายชั้นนี่คือสถานการณ์ของคุณนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูไพ่ชุดต่อไปกันไปดูนะว่าใครที่ช่วงนี้คิดถึงคุณเราจะใช้ไพ่สำหรับลาลูน่าฟอร์จูนมาทำนายนะคะนี่เป็นหน้าไพ่ของเขาค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ King of Pentacles ผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่ในช่องของเราในช่วงนี้ช่วงที่คุณมาดูคลิปนี้มาเจอคลิปนี้ใครที่กำลังคิดถึงคุณเป็นอย่างมากเขาคนนั้นเป็นใครคะผู้ที่เลือก King of Pentacles The Fool Six of Swords Page of Cups Knight of Cups Eight of Swords คุณได้ The Fool 2 ครั้งเลยนะเนี่ยนี่ก็ The Fool นี่ก็ The Fool ไม่ธรรมดาจริงๆคนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณคุณได้ไพ่ The Fool เขาก็ได้ไพ่ The Fool คนคนนี้ในชีวิตเขาอาจมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วต้องเริ่มชีวิตในบทใหม่มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตเริ่มต้นใช้ชีวิตเริ่มต้นงานเริ่มต้นอาชีพหรือเริ่มเรียนรู้อะไรบางอย่างคนคนนี้มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเขาแอบชอบคุณแอบหลงรักคุณมันชัดขนาดนั้นเลยเหรอคะใช่ค่ะคนคนนี้เป็นคนที่เคยเข้ามาจีบคุณเช่นอาจจะเคยขอไลน์ขอเบอร์ขอเฟซขอไอจีอาจจะเคยแสดงออกให้คุณรู้เลยว่าเขาปลื้มคุณเขาชอบคุณแต่ไม่รู้คุณชอบเขาหรือเปล่าเป็นคนทางไกลอยู่ไกลๆนะคะ
ชีวิตคนนี้เขาชอบเดินทางท่องเที่ยว ชอบไปโน่นมานี่ ชอบการผจญภัย คนคนนี้อาจมีรถนะคะ อาจเป็นคนชื่นชอบรถ หรือชอบขับรถ เพราะไพ่ในออฟคัพนะคะตรงนี้ อัศวินขี่ม้าขาว ไม่ได้จะอวยเขานะ แต่ว่าเหมือนเขาจะเป็นคนมีรถ นอกจากนี้นะคะไพ่ The Fool Page of Cups สิ่งที่เราเห็นก็คือคนคนนี้มีอารมณ์ศิลปินสูง อาจจะติดๆหน่อยนะคะ จิตใจดีจิตใจอ่อนโยนชื่นชอบการเล่นดนตรี ชอบอ่านนิยาย ชอบดูหนังดูละครดูซีรีส์นะคะ เป็นคนอารมณ์ดี แต่คนนี้ด้านคิดมากเขาก็มีนะคะ เพราะว่าเขาได้ไพ่ Six of Swords Eight of Swords คนนี้มีบางอย่างที่แอบซ่อนไว้ในใจไม่ให้เรารู้ แอบเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ลึกๆ คนนี้ถ้าเขาเด็กกว่า เขารู้สึกว่าเขายังไม่ดีพอสำหรับคุณ แต่เขาก็ชอบคุณ เป็นคนที่ทำอะไรตามสัญชาตญาณภายในใจ ถ้ารู้สึกยังไงจะทำตามนั้น ชอบก็บอกชอบ คิดถึงก็บอกคิดถึง พอจะนึกออกไหมคะว่าเขาเป็นใคร เดี๋ยวเรามาดูกันในไพ่ชุดต่อไปดีกว่า คนคนนี้คิดถึงคุณทำไม ได้ Queen of Swords Judgment Knight of Wands Nine of Cups Two of Swords เขาคิดถึงคุณทำไมนะ เขาบอกว่าก็คนมันชอบอะก็ชอบไปแล้วอะดุแบบเนี้ยชอบคนดุคุณได้ไพ่ Queen of Swords นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ เราจะขอทำนายให้เห็นถึงพลังงานของคุณแทน คุณมีภาพลักษณ์หรือบรรยากาศที่เป็นคนฉลาด จริงจัง มีอำนาจมีบารมี พูดจริงทำจริง ชัดเจน เขาชอบคนแบบนี้ ชอบคนมีความคิดที่เป็นของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อแนวคิดของตัวเอง คิดอะไรกล้าพูดออกมา หรือเป็นคนมีความรู้ เขาอาจจะชอบ คนแบบนี้สเปคแบบนี้นะคะทำให้เขาคิดถึง คนคนนี้มีความเป็นไปได้นะคะว่า เป็นคนที่เคยเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วอาจจะห่างหายกันไป แล้วมีการวนกลับมาพบกันใหม่ การกลับมาของคุณ การได้กลับมาพบกันอีกครั้งทำให้เขาคิดถึง หรือมีคำพูดของคุณที่อยู่ในใจเขา คำพูดของคุณ เสียงของคุณเข้าไปถึงใจเขา เข้าไปถึงในสมองของเขา คิดถึงทำไม เพราะเราห่างกัน เพราะเรามีระยะห่างต่อกัน เพราะไม่ได้ใกล้ชิดกันเกินไป ก็เลยคิดถึง เขาชอบที่คุณดูลึกลับ ชอบที่คุณไม่ได้เข้าถึงง่ายๆ ทำให้เขาสงสัย ช่วงที่คุณเงียบไป คุณทำอะไรอยู่ คุณคิดอะไร คุณไม่พอใจอะไรเขาหรือเปล่า หรือถ้าไม่ได้คุยกันแล้ว เลิกติดต่อกันไปแล้ว คนคนนี้ยังจำคำพูดที่คุณพูดกับเขาได้ บางทีเขาก็นึกถึงคุณ คิดถึงเรื่องในอดีต มาดูข้อความจากเขาถึงคุณกันไหมคะ เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอกคุณ ข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณ
โอ้โห ไพ่เดียวกันเลยอะ Knight of Wands นี่ก็ Knight of Wands 2 ใบอีกแล้วนะคะ เขามีข้อความอะไรอยากจะส่งถึงคุณ คิดถึงจังเลย อยากไปหาจัง คุณได้ Queen of Pentacles คุณมีคุณค่าต่อใจเขา มีความหลงใหลต่อคุณมากๆเลย ถ้าเหาะได้เหาะไปแล้วล่ะ ถ้าเป็นคนที่หายไปห่างเหินกันไปนะคะ คนคนนี้อยากเข้ามาหาคุณ อยากส่งข้อความหาคุณ ถ้าตามไปที่บ้านได้ก็น่าจะตามนะเนี่ย อยากพูดคุยกับคุณ อยากติดต่อหาคุณ คิดถึงคุณมาก คุณอาจจะถามว่า ไม่ใช่เขาเป็นสตอกเกอร์เหรอคะแม่หมอ ไม่ใช่หรอกค่ะ พลังงานเขาดูชัดเจนเกินไป เกินกว่าจะเป็นสตอกเกอร์ เป็นคนคนหนึ่งที่ พูดจริงทำจริง พูดแล้วทำเลย ถ้าเป็นสตอกเกอร์ไม่น่าจะชัดเจนแบบนี้ ยืนยัน มั่นใจ ค่ะ นี่ก็จะเป็นคำทำนายสำหรับคุณนะคะ ผู้ที่เลือก King of Pentacles เราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการสนับสนุนช่องเรา ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ หรือผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์ หรือผู้ที่เข้ามาดูดวงส่วนตัว ขอขอบคุณมากๆนะคะ ไว้มีโอกาสมาพบกันใหม่นะคะ ที่ช่อง Celine Diary จุดนัดพบของเรา จุดเชื่อมต่อความรักใต้แสงจันทร์ คืนนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ